คาซัคสถานเนี่ยคือทีมที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัวใหญ่เสิร์ฟหนักน่าจะเป็นคู่แข่งตัวจริงของสาวไทยในกลุ่ม B ปรากฏว่าพอลงสนามนัดแรกเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมโดนสาวอินโดนีเซียสอยร่วง 3 เซตรวดไม่ได้เซตติดมือกลับไปสักเซตเดียวแล้ววันเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งของตารางที่เทียนจินเวียดนามแพ้เกาหลีใต้1-3 เซตเสร็จปุ๊บมีประโยคนึงของโค้ชออกมาทำเอาแฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศเขาลุกเป็นไฟไล่ให้กลับบ้านไปไถนากันเลยทีเดียวประโยคนั้นว่าอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละเปราะเริ่มที่คู่แรกก่อนอินโดนีเซียกับคาซัคสถานฟาดกันบ่าย 3 โมงตามเวลาเทียนจินบ้านเราก็บ่าย 2 โมงสกอร์ออกมาคือ25-22 25-22แล้วก็25-23 3 เซตจบคุณผู้ชมลองฟังตัวเลข3ชุดนี้ดีๆนะฮะมันไม่ใช่การถล่มขาดมันคือการที่คาซัคสถานตามมาติดทุกเซตและพอถึงช่วง20 แต้มขึ้นไปมือมันสั่นทุกเซตสื่ออินโดนีเซียเขาบอกว่านี่คือชัยชนะเหนือคาซัคสถานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมสาวอีเหนาก่อนหน้านี้เจอกันแพ้รวด6 นัดติดล่าสุดคือ AVC คัพเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดนไป0-3 เซตแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยมารอบนี้คนทำแต้มสูงสุดคืออาเซล่านัวรี17 แต้มตามด้วยซันตรีนาเดเวกา13 แต้มและเมดิโอโยกุอีก11 แต้มคุมทีมโดยโค้ชสัญชาติบราซิลญี่ปุ่นมาโกสุงิยามะและที่สำคัญคือชุดนี้ไม่มีเมกาวาตีตัวเก่งที่ขอพักไปเล่นลีกเกาหลีใต้ด้วยซ้ำไม่มีตัวหลักแล้วยังล้มยักษ์ได้เนี่ยนะผลก็คือทางฝั่งของตัวคาซัคสถานเองเนี่ยที่เคยยืนอยู่ราวๆอันดับ30ต้นๆของโลกตอนนี้ตามข้อมูลที่ส่งเข้ามาบอกว่ารูดจากอันดับ38ลงไปอยู่อันดับ42โดนหักไป12 คะแนนครึ่งขณะที่อินโดนีเซียบวกกลับมา12 คะแนนกระโดดขึ้นไปหลายอันดับรวดและขึ้นไปรั้งอันดับ3ของตารางรวมสำหรับทีมที่เกาะกลุ่มลุ้นเข้ารอบแซงหน้าเกาหลีใต้ที่ชนะเวียดนามมาแบกเสียเซตไปด้วยทำไมแค่เสียเซตเดียวถึงเสียอันดับคือต้องเข้าใจกลไกก่อนนะฮะรายการนี้เอา8ทีมเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแล้วจับไขว้กันตามอันดับที่1เจอที่8ที่2เจอที่7ที่3เจอที่6ที่4เจอที่5ฉะนั้นทีมที่จุบอันดับดีๆก็เหมือนได้เลือกคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่าไปโดยปริยายชนะ 3-0 กับชนะ 3-1 ได้แต้มตารางเท่ากันก็จริงแต่เซตได้เสียมันคนละเรื่องกันคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันเหมือนสอบได้เกรด A เหมือนกันแต่คะแนนดิบต่างกัน10 แต้มพอต้องเรียงลำดับกันจริงๆคนคะแนนดิบเยอะกว่าก็ได้เลือกที่นั่งก่อนทีนี้มาที่เรื่องที่หนักกว่านั้นทั้งฝั่งของเวียดนามเกมนี้เตะบอลกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าบ้านเราผลออกมาคือเกาหลีใต้ชนะ 3-1 เซตรายละเอียดรายเซตที่รายงานกันคือเวียดนามแพ้เซตแรก20-25แล้วตีคืนเซต2 25-22แต่พอเซต3แพ้21-25เซต4โดนทิ้งขาด17-25จบเกมคนทำแต้มสูงสุดของเวียดนามคือเจินทิทันทวีหรือที่แฟนบอลเขาเรียกกันติดปากว่า 4T ทำไป18 แต้มตามด้วยบิ๊กถุย14 แต้มและฝ่ามกุ้นเหือง13 แต้มส่วนเกาหลีใต้กัปตันคังโซฮวีทำสูงสุด20 แต้มแล้วจุดที่คนเวียดนามเขารับไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับในเซตที่4ตอนที่ทีมกำลังไล่จี้แต้มสำคัญโค้ชเหงียนตวนเกียรติตัดสินใจดึงมือเซตออกดึงตัวหัวเสาออกแล้วส่งตัวสำรองอย่างอั้นเถาลงมาแทนสื่อเวียดนามพาดหัวกันแรงมากบอกว่าเป็นการแก้เกมที่โค้ชทั่วไปเขาไม่ทำกันแฟนบอลตีความไปไกลกว่านั้นอีกคือมองว่านี่เท่ากับยกธงขาวกลางเซตยอมทิ้งเกมทั้งที่ยังไล่ทันได้มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนไว้ตรงๆว่าคุณทำผิดพลาดร้ายแรงแล้วการเปลี่ยนตัวแบบนั้นเท่ากับคุณยอมแพ้ไปแล้วอีกคนถามกลับว่านี่เป็นการแพ้ที่เราตั้งใจใช่ไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องรายชื่อมีความคืบหน้าอยู่นิดหนึ่งต้นเรื่องที่แชร์กันระบุว่ามีการส่งด้วนถิซวนลงมาด้วยแต่พอไปดูรายชื่อชุดลุยเทียนจินที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่12 สิงหาเขาสลับตัวกัน4 คนแล้วด้วนถิซวนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกตัดออกไปตั้งแต่ก่อนบินแล้วทีมชุดนี้เหลือแค่13 คนด้วยซ้ำเพราะมีคนถอนตัวนาทีสุดท้ายจากปัญหาสุขภาพอีก1 รายตัวจริงของเรื่องจึงเป็นการหมุนตัวสำรองในกรอบ13 คนเท่าที่มีซึ่งยิ่งฟังยิ่งชวนสงสัยว่าคนที่เหลืออยู่แค่นี้ทำไมถึงเลือกหมุนในจังหวะที่กำลังไล่แต้มแล้วเบื้องลึกที่ทำให้แฟนบอลเขาโมโหมันไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้ครับมันสะสมมาก่อนหน้านี้ทั้งปีซีเกมส์วีคัพสนาม2ที่บ้านเราเวียดนามจบอันดับสุดท้ายแพ้รวด3 นัดแถมยังแพ้อินโดนีเซียเป็นครั้งแรกในรอบ7 ปีอันดับโลกที่เคยขึ้นไปสูงสุดในประวัติศาสตร์ถึงอันดับ22ร่วงลงมาเรื่อยๆจนก่อนเจอเกาหลีอยู่ราวอันดับ32พอแพ้เกมนี้ปุ๊บโดนหักไปอีกเกือบ7 คะแนนหล่นมาอยู่อันดับ35ของโลกเรียบร้อยและนี่แหละที่พาเรามาถึงประโยคที่ผมค้างไว้ตอนต้นหลังเกมมีบทสัมภาษณ์ออกมาว่าเราไม่ซีเรียสกับทัวร์นาเมนต์นี้เพราะทดลองทีมเพื่อหวังจะได้เหรียญในศึกเอเชียนเกมส์
คุณผู้ชมครับฟังเผินๆเหมือนเหตุผล B แต่มันมีปัญหา 2 ชั้นซ้อนอยู่ชั้นแรกคือก่อนบินมาเชียนจินเป้าที่ประกาศไว้คือติด3อันดับแรกของเอเชียไม่ใช่มาทดลองอะไรทั้งนั้นชั้นที่ 2 หนักกว่าเพราะก่อนเกมพบเกาหลีใต้ไม่กี่วันตัวโค้ชเองให้สัมภาษณ์ผ่านสถานีโทรทัศน์ที่โฮจิมินห์เอาไว้ว่าเกมนี้ชี้ขาดโอกาสเข้ารอบ8ทีมถึง 90% นะแล้วตกลงเกมที่ชี้ขาด 90% กลายเป็นเกมทดลองทีมไปตอนไหนแฟนบอลเขาก็จับได้พอดีแล้วมุกที่แฟนบอลเวียดนามเจ็บที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะเอเชียนเกมส์ที่ญี่ปุ่นเดือนกันยายนนี้เวียดนามอยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีใต้ฮ่องกงและกาตาร์ก็คือทดลองทีมเสร็จเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเจอคู่เดิมอยู่ดีเอาละกลับเข้าเรื่องครับที่ทำให้คำแก้ตัวนี้ถูกฉีกหน้าซ้ำอีกดอกก็คือผลของอินโดนีเซียในวันเดียวกันนั่นแหละทีมที่แรงกิ้งต่ำกว่าไม่มีตัวเก่งที่สุดยังบุกไปล้มทีมที่สูงกว่าได้แบบ3เซตรวดแล้วทีมที่เพิ่งบอกว่าขอทดลองก่อนกับแพ้ยับคนดูเขาเทียบกันเองภายในวันเดียวคอมเมนต์เลยพุ่งไปเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าหมดมุกแล้วกลับไปไถนาที่บ้านเถอะทีนี้พูดถึงคนที่ทุกคอมเมนต์เรียกหาบิชเทเออร์เตียนหรือที่แฟนบอลบ้านเราเรียกกันว่าตู้เย็นเราเคยคุยกันไปแล้วว่าปีนี้ไม่มีชื่อผมขอเติมของใหม่ให้เห็นภาพว่าที่หายไปมันหายไปเท่าไหร่คนนี้สูง1 เมตร 88เอื้อมตบ3 เมตร 10เล่นตำแหน่งบอลตรงข้ามปีที่แล้ว AVC Nations Cup ทำไป91แต้มทั้งรายการคว้าทั้ง MVP และมือตบยอดเยี่ยมก่อนหน้านั้นก็ MVP Challenge Cup อีกสมัยและที่คนไทยน่าจะจำได้ดีคือเกม SEA Games League ปีที่แล้วคนเดียวทำไป45แต้มในนัดเดียวพลิกชนะทีมเรา3-2เซต45แต้มนะครับ45เว็บสถิติวอลเลย์บอลจัดให้เป็นมือบอลตรงข้ามอันดับ16ของโลกและอันดับ1ของเอเชียเมื่อปีที่ผ่านมาพอคนแบบนี้หายไปจากทีมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกมรุกเวียดนามเหลือเสาเดียวทันทวีต้องแบกคนเดียวทั้งเกมแถงบล็อกคู่แข่งก็ไม่ต้องคิดมากจ้องคนเดียวพอนี่คือเหตุผลที่เธอทำได้18แต้มแล้วทีมยังแพ้อยู่ดีเพราะแต้มมันกระจุกอยู่ที่คนเดียวส่วนสาเหตุที่ไม่มีชื่อก็ผูกอยู่กับเรื่องระเบียบการตรวจโครโมโซมเพศที่เราคุยกันไปแล้วบวกกับอาการบาดเจ็บที่กลับมากวนอีกรอบล่าสุดนักกีฬาเวียดนาม14คนที่มาเทียนจินเข้ารับการตรวจกันครบเมื่อวันที่13สิงหาที่สถานพยาบาลในฮานอยผ่านหมดทุกคนแต่คนที่แฟนบอลอยากได้ที่สุดไม่ได้อยู่ใน14คนนั้นมาถึงตรงที่เกี่ยวกับบ้านเราโดยตรงแล้วครับคุณผู้ชมสาวไทยเปิดหัวเก็บออสเตรเลียไปแล้วคิวถัดไปคือวันที่24สิงหาเจออินโดนีเซียโปรแกรมที่ค้างกันไว้ว่าตกลงบ่ายโมงหรือบ่าย3ตอนนี้ขึ้นเป็นบ่าย2ตามเวลาเทียนจินเวลาบ้านเราก็คือบ่ายโมงแล้ววันที่25ต่อโดยคาซัคสถานผมมองว่าเกมกับอินโดนีเซียเปลี่ยนน้ำหนักไปเยอะเลยนะฮะเมื่อวานเราคุยกันว่าคู่ตัดสินหัวตารางกลุ่ม B คือคาซัคสถานวันนี้คาซัคสถานแพ้นัดแรกไปแล้วคนที่มาพร้อมความมั่นใจเต็มร้อยกลายเป็นอินโดนีเซียแทนทีมที่เพิ่งพิสูจน์ว่าเจอตัวสูงกว่าก็ไม่กลัวและเล่นเกมยื้อแต้มท้ายเซตได้ดีถ้าให้เดานะครับเกมวันที่24จะไม่ง่ายเหมือนนัดเปิดสนามแน่ๆแต่ในความไม่ง่ายเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบซ่อนอยู่ให้ทีมเราด้วยเพราะการที่คาซัคสถานโดนถอดเขี้ยวไป1ดอกตั้งแต่นัดแรกแปลว่าคู่แข่งตัวสูงใหญ่ที่จะมากวนใจไทยในรอบน็อกเอาท์โดนตัดออกจากทางเดินไปไกลๆส่วนเวียดนามในสภาพที่ขาดตัวหลักแพ้นัดแรกแล้วในห้องแต่งตัวยังมีเรื่องโค้ชกับแฟนบอลค้างคาอยู่ถ้าเข้ารอบมาได้จริงก็จะเข้ามาในฐานะทีมท้ายตารางซึ่งตามระบบไขว้สายทีมที่จบอันดับต้นๆอย่างไทยมีสิทธิ์เจอพอดีพูดง่ายๆก็คือทุกเซตที่เราไม่เสียใน2นัดที่เหลือมันไม่ใช่แค่ความสวยงามในสถิติมันคือการเลือกคู่ในรอบ8ทีมแล้วสำหรับเวียดนามเส้นตายอยู่ที่วันที่24นี้เหมือนกันเกมพบฮ่องกงถ้าชนะไม่ขาดหรือหลุดไปเสียเซตโอกาสไปต่อแทบปิดทันทีเพราะยังต้องเจอญี่ปุ่นเป็นนัดปิดกลุ่มอีก1ด่านสิ่งที่ผมสนใจที่สุดในเรื่องนี้ไม่ใช่แพ้ชนะแล้วล่ะครับแต่คือคำถามที่แฟนบอลเวียดนามก็ถามกันเองในคอมเมนต์ว่าตกลงทีมชาติชุดนี้แพ้เพราะฝีมือไม่ถึงหรือแพ้เพราะผู้ใหญ่ตั้งเป้าไว้คนละที่กับที่นักกีฬาลงไปสู้ในสนามคุณผู้ชมว่าคำแก้ตัวว่าขอทดลองทีมก่อนมันฟังขึ้นไหมฮะลองพิจารณากันดูฮะ